สีดำมันไม่น่าดูดวงชะตาจะไม่ค่อยดีจะให้เขาที่ต้องสีชมพูก็รู้แต่ให้เปลี่ยนทั้งคันคงยังไม่ไหวเศรษฐกิจไม่ดีเจ็บปวดสวัสดีครับกับผมนายปานเทพนาภิมานเป็นผู้เข้าแข่งขันทอล์กโชว์ของโครงการเยาวชนประกันภัยครับจากคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยครับผมเมื่อกี้ผมก็ล้มเจ็บมากเลยเนี่ยอย่าว่าแต่3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เลยแม้แต่นครศรีธรรมราชของเรานี้ก็เกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ได้ใช่ไหมนะครับคุณเห็นข่าวหรือเปล่าปัจจุบันนี้มีการลักทรัพย์ช่วงชิงสิ่งของขัดตกรรมการยักยอกเงินต่างๆมากมายผมรันจวนใจเลยเคยได้ยินข่าวพวกนี้แสนจะรับไม่ได้พูดถึง3 จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วเป็นบ้านเมืองที่มีความสงบสุขบางเวลานะครับผมเมื่อก่อนนี้ตอนผมยังเป็นเด็กผมเป็นคนยะลาผมเกิดที่ยะลาแต่พ่อผมอยู่ทุ่งสงพ่อผมจะไปมาทุ่งสงยะลาทุ่งสงยะลาส่วนแม่ผมก็คนยะลาแท้ผมเลยอาศัยอยู่ที่ยะลาแต่เด็กผมมีความคุ้นเคยและเคยชินกับจังหวัดนี้มากๆเลยเพราะว่าจังหวัดนี้คือจังหวัดที่ผมได้เรียนรู้สิ่งแรกในชีวิตคุณจำได้ครับว่าสิ่งแรกที่เมมโมรีได้ในชีวิตแรกเกิดนั้นเราจะเมมโมรีมันไปจนวันตายดังนั้นยะลาในอุดมคติของผมจะไม่ใช่เมืองที่มีระเบิดตุ่มต่ำตุ่มต่ำแต่เป็นเมืองที่มีความสงบสุขรักใคร่กลมเกลียวกันแล้วทำไมผมต้องย้ายมาทุ่งสงล่ะคำถามนี้ก็ยังคงตรึงตราติดใจในหัวใจผมมากเลยจะบอกให้ละกันครับผมสาเหตุที่ต้องย้ายมาก็เพราะปี 47 นั่นเองปี 47 ที่ไม่ว่าใครจะอยู่บ้านนอนสัญจรเที่ยวหรือเดินห้างต่างๆมากมายแต่สมัยนั้นยังไม่มีห้างนะครับสมัยนี้เราที่ยะลามีโคลิเซียมแล้วพอผมย้ายมามันก็สร้างเสร็จพอดีเลย ครับด้วยเหตุการณ์ปี 47 นั้นมันเกิดเหตุระเบิดตุ้มตั้มวันนั้นจำได้เรียนอยู่ป .2 ใกล้จะสอบปลายภาคแล้วล่ะแบบอ่านหนังสือตั้งใจมากอ่านหนังสือเรียนข้างนอกข้างในสอดไส้หนังสือการ์ตูนอยู่ๆอ่านอยู่เพลินตู้ปุ๊บแก้วหูจะระเบิดตกกระจายมากวิ่งทั่วบ้านช่วงนั้นอยู่กับป้าวิ่งไปบอกป้าบอกไม่ต้องกังวลลูกท่อแป๊บระเบิดเราด้วยความที่ป .2 แล้วเรารู้เรื่องพอสมควรแป๊บปุ๊บอะไรป้าระเบิดเข้าใจไหมว่าระเบิดเราก็เอาเรื่องนี้ไปบอกพ่อไปบอกแม่ไปบอกคนต่างๆมากมายที่เรารู้จักที่เราไว้ใจพ่อแม่เราก็เลยตัดสินใจว่าถ้าจะไม่ดีซะแล้วสินะถ้าเราจะให้ลูกเราเนี่ยอยู่ที่ยะลาต่อไปเราจำเป็นต้องย้ายลูกเราไปทุ่งสงซะแล้วล่ะเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินแม่ก็ตอบว่าเรา4 คนพ่อแม่ผมและน้องอีก1 คนก็เลยย้ายถิ่นฐานจากยะลามาทุ่งสงตอนย้ายมาเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากเพราะคิดว่าเวลาย้ายมาแล้วเราจะต้องอยู่บ้านสบายๆนอนใช่ไหมฮะแต่พอผมมาใช่ไหมบ้านผมยังมีแค่เสาหลักวางอยู่ต้นเดียวผมก็เลยต้องไปนอนบ้านญาติช่วงนั้นรู้สึกว่าจะเป็นช่วงป .3 พอดีที่ผมย้ายมาเป็นช่วงปี 48นะฮะช่วงนั้นก็เหตุการณ์ไฟใต้ก็ยังรุนแรงเหมือนเดิมผมก็กังวลถึงญาติที่ยะลาเราจะทำยังไงดีวะเนี่ยเสร็จแล้วเราก็เลยคิดว่าไปเยี่ยมเขาสักหน่อยก็คงจะดีนะตอนนั้นป .4 ผ่านไป1 ปีเราตัดสินใจว่าเราคงต้องไปหลั่นล้าที่ยะลาซะบ้างแล้วเพราะเราคิดถึงชาวบ้านชาวเมืองและญาติของเราเหลือเกินเราไม่ไหวแล้วพ่อแม่บอกว่าถ้าลูกจะไปนะลูกต้องมีความพร้อมหน่อยความพร้อมทำไมผมไปพ่อแม่ก็ต้องไปด้วยใช่ไหมเรามีแบบโล่ป้องกันอยู่แล้วเราจะไปกลัวอะไรพ่อแม่ว่าไม่ใช่ลูกจำเป็นต้องทำไอ้ประกันภัยไว้ก่อนเพื่อให้ชีวิตลูกเนี่ยปลอดภัยผมด้วยความเป็นเด็กป .3 นึกออกไหมประกันภัยเนี่ยสมัยก่อนเราจะมีโฆษณาอะไรนะมาเร็วเคลมเร็วซ่อมเร็วดูจนจำได้ดูจนเอาไปเต้นที่มันขับรถเอาใส่มาฟิวแล้วก็ส่งเซ็นปุ๊บผ่านแล้วคิดว่าประกันภัยมันเป็นอะไรที่มันหลอกลวงประชาชนสำหรับความคิดผมตอนป .3 นะพูดพอพ่อแม่ว่าลูกต้องทำประกันภัยผ่านไปสัปดาห์เดียวกำลังนั่งเล่นคอมพิวเตอร์อยู่อย่างเมามันมากแบบโอ้โหสุดๆอยู่ๆก็มีพนักงานคนหนึ่งแปลกหน้าเราไม่สามารถจำได้ว่าเขาคือใครมาจากไหนใส่เสื้อสีแดงเขียวข้างๆที่หน้าอกแปลกว่า A เดินมาหาเราช้าจ้องหน้าเราแล้วบอกว่าน้องคือเด็กชายปานเทพใช่ไหมครับด้วยความงง
ใครคนแปลกหน้าหรือเปล่าสักพักพ่อแม่เดินตามมาอ๋อนี่เหรอลูกคนที่จะทำประกันภัยให้ลูกฮะผมตะกูลด้วยความสงสัยฮะเอาจริงเหรอแม่เอาจริงเหรอพ่อเอาจริงสิจะโกหกทำไมเล่าดูก็ได้สักพักเขาบอกว่าพนักงานเขาอยากจะคุยกับผมตัวต่อตัวเพื่อจะได้เลือกกรมธรรม์ที่เหมาะสมกับผมใช่ไหมเขาก็จะได้บรรยายตัวต่อตัวว่ามันเป็นอะไรยังไงเราก็ออกไปนั่งที่ระเบียงหน้าบ้านนั่งคุยกันผมนะทั้งชีวิตนี้นะคำถามนี้คือคำถามที่ผมคิดว่าผมกลั่นกรองจากหัวใจได้ดีที่สุดแล้วนะผมถามพนักงานเขาแบบตรงๆแบบขวานผ่าซากเลยประกันภัยคืออะไรครับพี่ถามด้วยความงงอ่ะมันคืออะไรอ่ะพี่เขาก็เข้าใจเด็กพี่เขาก็อายุก็ประมาณ30กว่าเขาก็พอเข้าใจเด็กแล้วก็ตอบเราแบบง่ายๆว่าประกันภัยนะน้องคือการที่น้องเนี่ยนะที่เป็นผู้เอาประกันเนี่ยจ่ายเบี้ยประกันให้พี่และน้องก็จะได้รับความคุ้มครองทั้งชีวิตของน้องเลยนะและเมื่อหมดอายุสัญญาเนี่ยน้องก็จะได้เงินคืนโอ้ในหัวกำลังคิดเงินคืนโอเคเลยเงินเนี่ยโอเคมากเลยสำหรับผมแล้วนะชีวิตผมนะเงินนี่คือพระเจ้ามากเลยแม่ให้มา500 บาทนี้ใช้ได้แค่20 บาทอีกที่เหลือต้องเก็บใส่กระเป๋าไว้คิดว่าในอนาคตผมคงจะอดตาย ก็เลยคิดว่าการจะทำประกันภัยเพราะมันได้เงินคืนตอนนั้นเรารู้สึกว่ามันคุ้มมากเลยสักพักพี่เขาก็อ่านในใบที่เขาบอกกำหนดทันอะไรอ่านไปอ่านมาเขาบอกว่างั้นน้องเอาแบบสะสมทรัพย์แล้วกันนะสะสมทรัพย์ประกันภัยมีแยกชนิดด้วยเหรอเป็นคำถามที่วิ่งในหัวสมองมากเลยจะแยกประเภททำไมประกันภัยมันก็คือประกันภัยนี่ถูกไหมมันก็ประกันชีวิตเราแบบไม่ให้เราตายก็ได้เงินพอเราเจ็บป่วยก็ให้เงินมันจะแยกประเภทยังไงวุ่นวายเราก็เลยถามพี่เขาไปด้วยความฉงนสงสัยว่าแบบสะสมทรัพย์สะสมไปเพื่ออะไรพี่เขาก็บอกกันมาแบบสะสมทรัพย์เนี่ยน้องๆนะคือการที่น้องจ่ายเงินเบี้ยประกันเนี่ยมาให้พี่เรื่อยๆจนหมดอายุสัญญาหรือน้องตายน้องก็จะได้เงินคืนโอ้โหพอเราได้ยินคำว่าตายหัวใจเริ่มแตกสลายลงไปอยู่ตาตุ่มใจเริ่มตุ้มต่อมคิดในส่วนสมองได้ว่าเราต้องทำตามเงื่อนไขแรกนั่นก็คือเราต้องมีชีวิตรอด survival ไปถึงวันที่หมดอายุกรมธรรม์ให้ได้นั่นคือสิ่งในหัวคิดแต่ผมก็สงสัยอีกที่เขาพูดว่างั้นน้องเอาแบบสะสมทรัพย์แล้วกันนะแสดงว่ามันต้องมีแบบอื่นที่ดีกว่าหรือเปล่าผมก็ถามแล้วมีแบบอื่นหรือเปล่าพี่เขาบอกว่ามีอยู่แล้วน้องแล้วแต่น้องจะเลือกหรือน้องจะเลือกแบบตลอดชีพนะหรือน้องจะเลือกแบบช่วงระยะเวลาหรือน้องจะเลือกแบบบำนาญคิดไปคิดมาแบบตลอดชีพไม่ดีกว่าหรอพี่ทำไปเลยตลอดชีวิตพี่เขาบอกว่าโอ้ตลอดชีพมันเหมาะสำหรับคนแก่มากกว่าน้องคนวัยรุ่นอย่างน้องเหมาะสำหรับสะสมทรัพย์และพอหมดอายุสัญญาน้องก็ได้เงินไปใช้เวลาน้องโตแต่พอสำหรับแบบตลอดชีวิตเนี่ยนะเมื่อน้องอายุ99 ปีนะหรือน้องตายไปเท่านั้นแหละน้องถึงจะได้เงินคืนพี่ว่ามันช้าไปสำหรับน้องผมว่าก็ได้แต่แบบอื่นก็มีอ่ะพี่เชื่อพี่แบบสะสมทรัพย์เหมาะกับเด็กอย่างน้องที่สุดแล้วโอเคตอบด้วยเสียงสนุกแต่คิดว่านี่คือสิ่งที่ดีที่สุดเราเลยตัดสินใจบอกพ่อแม่ขอแบบสะสมทรัพย์ได้ไหมครับพ่อแม่ว่าโอเคลูกที่ลูกคุยมาก็โอเคเลยเราก็ได้ทำประกันภัยและน้องผมก็พลอยขี้เกียจคุยกับเขาอะบอกว่างั้นผมเอาเหมือนพี่ด้วยแล้วกันนะเพราะว่าสุดท้ายผมกับน้องก็ทำประกันภัยเสร็จสับได้ไปเที่ยวยะลาเที่ยวไปเที่ยวมาแต่แปลกตอนผมอยู่นครเนี่ยนะอยู่ทุ่งสงเนี่ยผมจะได้ยินข่าวตลอดเลยว่ามันมีระเบิดมันมียิงทหารแต่พอผมไปทีไรนะบ้านเมืองเงียบสงบมากอยากจะให้ท่านที่ไม่เคยเจอประสบการณ์ดีๆอย่างนี้ลองไปสัมผัสถึงกลิ่นอายแห่งระเบิดดูต่อไปนะครับพอผมได้เรียนมัธยมเนี่ยผมก็เริ่มเข้าสตรีทุ่งสงแต่ม.1ผมเข้าโครงการภาษาอังกฤษที่เรียนสตรีทุ่งสงนี่นะครับผมรู้สึกว่าผม enjoy English อะผมต้องการเข้านี้โปรแกรมและสตรีทุ่งสงมันใช่อะเพราะบ้านมันอยู่ใกล้บ้านผมก็เข้าไปเรียนมัธยมช่วงนี้พอมัธยมรถหน้าโรงเรียนจะเยอะแล้วเวลามารถกระบะมันจะลำบากพ่อแม่ตัดสินใจเอาวะซื้อรถสักคันเพื่อลูกเดินทางไปกรุงเทพไปมอเตอร์โชว์ไปหารถคันหนึ่งมาเราก็แบบนึกว่าพ่อจะเอาพวก Honda เอาพวก Toyota เอาพวก Suzuki อะไรถูกๆที่พอสัญจรได้ไม่ใช่มันไม่ใช่อย่างที่เราคิดสรุปแล้วได้วอลโว่มาคันหนึ่ง V50 รู้สึกจี๊ดมากรู้สึกหล่อระเบิดเท่นั่งวอลโว่แม่ขับมาส่งเราลงโอ้โหอย่างหล่อแม่ผมทำงานโรงพยาบาลติดกับ
โรงเรียนนิดเดียวนะเพราะฉะนั้นผมเลยไม่มีสิทธิ์ขับมอเตอร์ไซค์โรงเรียนเหมือนชาวบ้านเขาด้วยเหตุนี้มันจึงมีผลทำให้เราต้องทำประกันเพิ่มเพราะว่าโอเคงั้นเราทำประกันชั้น1วอลโว่แล้วกันนะผมสงสัยทันทีเพราะผมรู้ว่ารถทุกคันกฎหมายกำหนดให้ต้องทำพรบปี2535ที่คุ้มครองคนผมก็ถามว่าทำไมพ่อจะทำไปเพื่ออะไรพรบก็มีอยู่แล้วจริงไหมครับทุกคนเห็นด้วยหรือเปล่าเพราะว่าพรบมันคุ้มกันแค่คนลูกวอลโว่ข้อคันเป็นล้านดีไม่ดีมันอาจจะมีราคากว่าชีวิตพ่อด้วยซ้ำนะลูกนะผมว่าให้นอนชั้น3ไหมพ่อเพราะว่าโอ้ชั้น3มันคุ้มครองไม่หมดต้องการเวลารถสูญหายไฟไหม้อะไรเราก็ต้องเอาชั้น1ไปเลยเอาชัวร์เอาแบบคุ้มครองครบพ่อคิดว่าพ่อมีตังค์จ่ายพอลูกไม่อดตายผมว่าก็โอเคชั้น1ก็ชั้น1ถ้าพ่ออยากได้แบบครบจริงๆแล้วกันนะก็เดินทางไปกับพ่อ2คนแม่กับน้องเฝ้าบ้านให้เฝ้าบ้านไปเราเดินทางไปธนาคารธนชาติใช่ไหมที่ธนชาติที่เขาบอกว่าคุ้มครองชนหายไฟไหม้ครบวงจรเราก็ตัดสินใจไปบอกว่าธนชาตินี่แหละไปคุยกับเขาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเสร็จสับเขาเซ็นให้ปุ๊บรู้เลยว่าได้ประกันภัยมาแล้วทีนี้เวลาถ้าเราตายเราก็จะไม่ตายฟรีมีทรัพย์ให้ครอบครัวเราใช้อีกเป็นเบื่อและถ้ารถเราหายหรือรถเราไฟไหม้เราก็สบายแล้วทีนี้เพราะว่ารถเรานั้นก็จะได้รับค่าชดเชยจากธนาคารเขาโอเคก็รู้สึกปลอดภัยแต่ทุกเดือนนี้คือผมต้องไปธนาชาตินะเพื่อไปจ่ายเงินประกันให้เขาก็ถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มอยู่พอสมควรเพราะว่าปัจจุบันนี้คนเราก็ขับรถนี่หรอไหมครับสมราฮาเฮไปทั่วไม่สนใจหรอกว่าใครเป็นใครขับเฉียวซ้ายแซงขวาแซงหน้าแซงหลังปาดหน้ามั่งโอ้เยอะแยะตะแปะตุ้มแปะเต็มไปหมดประกันนี้จึงเป็นสิ่งที่ดีแต่ว่านะผมทำประกันชีวิตมาร่วมปีนะหลายปีมากเลยผมแบบยังไม่เคยเห็นประโยชน์ของมันเลยนะเอาแบบเราก็อยากเห็นประโยชน์อะในช่วงนั้นอยู่ม.3 หัดขับมอเตอร์ไซค์ใหม่ๆขับรถมีเกียร์ขับวันแรกพ่อนั่งซ้อนท้ายไปด้วยขับอย่างรอขับ20ขับแบบปลอดภัยเซฟเดี๋ยวซอฟเวฟโอเคเรารู้สึกว่านี่มันปลอดภัยเราก็ว่าอ่ะไม่ต้องมีพ่อเราก็ขับได้เว้ยวันรุ่งขึ้นจัดเต็มเรียนเสร็จลูกเสือด้วยผ้าพันคอถอดเถิดถุงเท้าถอดหมวกเก็บถอดวอกเกิลถอดในปลดกระดุม1 เม็ดเพื่อความหล่อเหลาในแถบชนบทสักพักนั่งคล่อมรถฟื้นสตาร์ทเตรียมตัวออกไปหน้าบ้านเพราะว่าลูกปรับเป็นเกียร์ว่างก่อนจะเปลี่ยนเป็นเกียร์1เถอะลูกจะได้ซ้อมอีกทีแล้วว่าโอเคเราปรับเป็นเกียร์ว่างก่อนก็ได้แล้วพอเปลี่ยนเป็นเกียร์1ด้วยความเป็นวัยรุ่นคือช่วงวัยรุ่นนี้นะเป็นช่วงที่อะไรที่คุณหันพลันเล่นอะอะไรเข้าสปาร์คเข้ามาในหัวนี่คือจะเมมโมรี่ไปหมดเลยดังนั้นคิดอยู่ว่าเราจะต้องบิดเพื่อจะไปเพราะมันมีไอเด็กป.5 ขับมอเตอร์ไซค์ไปแล้วอะมันฟิวแซงผมไปแบบเร็วอะผมก็แบบตบแล้วบิดพร้อมกันอะแล้วคุณรู้ไหมเกียร์ออโต้เนี่ยนะตบแล้วบิดมันจะยกล้อเสร็จปุ้งเอียงไปข้างทางเจอเสาไฟฟ้าต้นหนึ่งเต็มครั้งนี้รู้สึกว่าจะเป็นครั้งแรกในชีวิตกับการไปชนกับสิ่งที่มันอยู่เฉยๆอ่ะคือเราอ่ะเป็นตัวขยับนี่หรอปะครั้งนี้เจ็บมากวันนั้นเจ็บมากไม่ไหวแล้วบอกแม่แทนที่จะสงสารเรานะคือเราที่เดินแบบขาข้างเดียวอีกข้างนึงเลือดอาบเดินมาแม่ขับแม่ สมน้ำหน้าอู้ทำร้ายจิตใจลูกเจ็บแผลเต็มขาแม่หัวเราะแต่ยังโชคดีที่แม่เป็นพยาบาลแม่เลยรัดคิวให้เราไปตรวจก่อนพอไปถึงห้องปฐมพยาบาลกรี๊ดแตกผมนี่เป็นกลัวแบบแอลกอฮอล์กลัวพวกยาคือไม่ถูกโฉลกกับหมอกับพยาบาลกับการรักษาโรคเลยเพราะว่าเราเห็นแม่ทำคนอื่นมาตั้งแต่เด็กเราก็เห็นว่าเขาทรมานขนาดไหนเวลาเขาฉีดยาเขาก็ร้องไห้น้ำตานองเขาอะไรอย่างนี้เราก็พบเจอมาเราก็แบบจริงเหรอแม่ทำเหรอเอาปัตตยาแปะหลายๆอันไม่ได้ใช่ไหมทำไปเราจะได้หายโอเคทำก็ได้ตอบด้วยเสียงสูงเพราะเริ่มไม่พอใจพอแม่แปะแอลกอฮอล์ครั้งแรกกรี๊ดโอ้ยหมอพยาบาลสะดุ้งเฮือกโอ้โหด้วยความเจ็บปวดคุณแล้วพอทำแผลเสร็จนะดูแบบพันแบบอยากให้เหลือเรียกว่าน่องขยับได้เดินเหมือนปูอ่ะแล้วสักพักก็คิดได้เอ๊ะร
เราทำประกันชีวิตไว้นี่ว่ะแล้วก็เบิกได้เลยรักษาฟรีเว้ยรู้สึกประกัน AA นี้รู้สึกว่ากรมธรรม์มันจะยาวมากเขาจะเขียนยาวมากเลยข้อมูลว่าจะเบิกเท่าไหร่เบิกอะไรยังไงแม่ผมรำคาญไม่เบิกปิดมันไว้รอครบ15 ปีกรมธรรม์และให้เงินผมคืนอย่างเดียวคือสมุดนี้มีค่าแค่ตั้งไว้ตอนนี้แต่ว่าโชคดีที่ผมทำประกันกับโรงเรียนสตรีลูกสงไว้ด้วยจ่ายเงินไปพร้อมค่าเทอมแค่เอาไปรับรองแพทย์ไปยื่นเขาก็ให้เงินเราคืนมาก็ถือว่าได้ดีแต่แม่ผมค่อนข้างจะหัวหมอหน่อยเพราะว่ารักษาเนี่ยเป็นข้าราชการ เป็นแบบจ่ายเบิกตรงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเวลาทำอะไรอย่างนี้นะก็แบบกระทรวงเขาออกให้ทางราชการเขาออกให้ดังนั้นแม่ผมก็มีเงินมาใช้ฟรีๆนะก็ถือว่าเป็นการคุ้มค่าครั้งนี้รู้สึกว่าจะเป็นครั้งเดียวในชีวิตที่ผมเห็นประโยชน์ของการทำประกันภัยจนถึงปัจจุบันนี้นะประกันชีวิตก็คือสิ่งที่ทำให้ผมคอยยึดเหนี่ยวได้คอยได้รู้ว่าเวลาผมตายนะผมก็จะไม่ตายฟรีผมจะมีราคาอีกเนี่ยหรอไหมครับประมาณว่าผมเดินอยู่เจอรถ10 ล้อชนตู้ตายไปก็มีเงินให้พ่อแม่มีเงินให้น้องใช้รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าเหมือนปัจจุบันนี้ใครๆก็แบบนะโฆษณาประกันอาวุโสโอเควิริยะประกันภัยเมืองไทยประกันชีวิตอยุธยาและซีพีโอ้ยเกลื่อนกลาดเต็มหน้าจอโทรทัศน์ไปหมดอยากจะถามว่าประกันพวกนี้เวลาโฆษณาไม่มีใครสนใจหรอกนะเวลาจะมีคนสนใจก็เฉพาะเวลามีคนมาแนะนำประกันนี้ดีนะประกันนี้ดีไม่เวลาโฆษณาเราก็ดูแบบผ่านๆมาเร็วเพลงเร็วซ่อมเร็วใช่ไหมคนก็ลืมไปเร็วแต่โฆษณาเนี้ยสุดท้ายที่อยากจะฝากคือทุกท่านที่ทำพรบรถครับถ้าพรบรถของท่านขาดอย่าลืมไปต่อพรบรถนะครับเดี๋ยวตำรวจจะจับและปรับเอาสำหรับวันนี้สวัสดีครับ